สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่งซุปตังเข้ามาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะ จะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่เป็นไรเลยจริงๆแต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวนี้มากันที่ Sash Factor กันก่อนเขามีการจัดอันดับบรรดา Queen of the Year ปีนี้ผู้ที่คว้ามงกุฎในเวทีนางงามเวทีต่างๆใครจะได้เป็น Queen of the Year จริงๆเขาให้โหวตเขาให้โหวตกันได้ตั้งแต่วันที่26เดือนนี้แหละนะคะจะไปสิ้นสุดการโหวตเอาวันที่4มกราคมแต่นี่ว่าเราไม่ต้องรอผลหรอกเพราะว่าเราดูตั้งแต่แรกๆก็พอรู้แล้วว่าใครได้เพราะว่าถ้าคนไหนนำตั้งแต่แรกนะไปมาก็จะยิ่งนำเยอะไปเรื่อยๆการโหวตอันนี้เข้าใจว่าไม่มีการเสียตังอะไรนะก็คือโหวตมาในหน้าเพจนี่แหละธรรมดานะคะวันนี้วันที่ขึ้นวันที่28แล้วเนาะ Sash Factor เป็นสื่อของฟิลิปปินส์นะคะไม่ต้องรอถึงวันที่4หรอกค่ะเพราะว่าการโหวตอันนี้มันก็ไม่ได้แบบว่าโหวตแล้วได้รับรางวัลอะไรขนาดนั้นคือเหมือนกับโหวตกันสนุกแล้วก็ไม่ต้องมีการเสียตังอะไรกันด้วยแต่ว่าจนถึงวันนี้เราก็พอรู้แล้วแหละแรกๆเราก็พอรู้แล้วว่าใครนำแล้วถ้าคนไหนนำนะมันจะนำริ้วแล้วก็ท้ายสุดก็จะได้ไปนั่นแหละโอเค Queen of the Year ปีนี้นะคะเชื่อไหมว่าควีนราเชลได้ไม่ต้องรอถึงวันที่4ค่ะเขานำริ้วควีนราเชลได้ราเชลกุปตานะคะหลายคนบอกว่าคนนี้เยี่ยมสุดเลยนะราเชลกุปตามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลหลายคนบอกว่าคนนี้เยี่ยมสุดเลยสวยที่สุดในปีนี้ด้วยนะคะแอดมินก็ว่าความสวยเขาไม่ได้เป็นรองใครเลยนะถึงแม้คุณหญิงกอบโกยจะบอกว่าเขาดูแข็งเขาดูอะไรยังไงอย่างโง่อย่างนั้นอย่างนี้แต่แอดมินดูแล้วเขาสวยนะเขาสวยแล้วเขามีความเป็นผู้นำแล้วก็คือตัวเองเข้าใจไหมว่าการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์หรือมิสแกรนด์ไทยแลนด์บอสจะให้นางงามลองทำหลายๆอย่างไม่ใช่แค่ให้มาเดินอย่างเดียวมาตอบคำถามอย่างเดียวมาพูดอย่างเดียวมาร้องอะไรอย่างเงี้ยคือบอสให้ร้องเพลงด้วยให้เป็นพิธีกรด้วยบางคนให้ทำอะไรทำหลายกิจกรรมตัวเองเพื่อดูว่าคุณมีทัศนคติที่ดีไหมคุณเป็นยังไงคุณดึงดูดแฟนคลับได้ไหมหลายอย่างมากมายนะคะแล้วปรากฏว่าอันก็เห็นว่าคือ1ควีนราเชลเขาสวยแบบสง่าอยู่แล้วเขาสวยแบบสง่าแล้วหน้าเขาขึ้นกล้องถึงรูปร่างบางครั้งอาจจะดูแบบมีพุงมีอะไรอันนี้ว่าเขาเด็กอายุ21เองตัวเองอายุ21มันโตไม่เต็มวัยอยู่แล้วนะคะแล้วเขามีความเป็นผู้นำสูงคือคนจะได้มงใหญ่มันต้องมีความเป็นผู้นำนะตัวเองเนาะการพูดก็ดีการตอบคำถามก็ดีหลายสิ่งหลายอย่างมารวมๆกันก็เลยโอเคถึงแม้ว่าคนอินเดียจะไม่ได้คลั่งนางงามอะไรมากมายแต่อันนี้ว่าคนทั่วโลกก็ชอบอยู่นะคนทั่วโลกก็ชอบอยู่เพราะว่าเขาก็มาโหวตให้กันเยอะแยะเลยเพราะว่าถ้าตีเปอร์เซ็นต์ว่าคนอินเดียไม่ได้คลั่งนางงามแต่ทำไมคนนี้ได้รับการโหวตเยอะที่สุดในเวลานี้ว่ามันก็พอมองอะไรออกนะคะก็ราเชลกุปตาอันมินว่ามาอันดับ1นั่นแหละควีนปีนี้มาดูคนต่อไปกันบ้างว่าใครยังไงกันบ้างนะจ๊ะที่เนื่องจากมันเป็นการโหวตนะตัวเองดังนั้นตัวเองไม่อาจจะไม่ต้องสนใจข้อเท็จจริงเพราะว่าบางครั้งแบบประเทศไหนที่คลั่งนางงามเขาจะรุมโหวตนางงามตัวเองที่มาเป็นอันดับ2ก็คืออันนี้อาจจะขัดใจหลายคนก็คือเคตุสเพอร์มาตาจูเลียสตรีทมิสคอสโมที่มาจากอินโดนีเซียปีนี้นะจ๊ะคนโหวตเข้ามาเยอะเหมือนกันคนโหวตเข้ามาเยอะเหมือนกันหลายคนอาจจะมองว่าเธอไม่ค่อยสวยเธอนั่นเธอนี่แต่ก็แสดงให้เห็นว่าคนอินโดแรงโหวตเขาเยอะเนาะคนอินโดแรงโหวตเขาเยอะแอดมิน
แอดมินจำได้ว่าตอนที่คนนี้ประกวดมิสคอสโมแข่งกับน้องมุกหลายอย่างเขาเป็นคนสวยแบบมีสง่าเขาสวยแบบผู้ใหญ่เขาวางตัวแบบสง่าตลอดเลยแต่น้องมุกบางทีวางตัวแบบเด็กๆไงเลยแพ้เขาไปเรื่องความสวยของหน้าตาหรอเขาก็สวยแบบพื้นถิ่นนะสวยแบบคนอินโดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืมได้ไปนะคะมาดูอันดับต่อมาอันดับต่อมาก็จะเป็นอะไรที่ทำให้หลายคนพลิกล็อกอีกก็คือคนนี้ค่ะรัชมิตาราซินรันซึ่งได้มิสชามปีนี้มิสชามไอมีไม่ได้มีเวลาพูดถึงเลยมิสชามเป็นเวทีของเวียดนามนะคะตะกี้มิสคอสโมก็เป็นเวทีของเวียดนามเหมือนกันก็ปรากฏว่าคนโหวตเข้ามาเยอะอาจจะเป็นเพราะแรงโหวตจากเวียดนามด้วยหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้เนาะเดี๋ยวนะคนนี้ที่ได้มานะคะมาจากมาเลเซียแอดมินว่ามาเลเซียก็น่าจะดีใจนะเพราะมาเลเซียน้อยมากที่จะคว้ามงในระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมคนนี้ก็มีแรงโหวตเข้ามามากเป็นอันดับที่3ทั้งมิสชามกับมิสคอสโมแอดมินว่าคนเวียดนามน่าจะช่วยกันโหวตมั้งเพราะว่ามันเป็นของเวียดนามทั้งคู่ถึงแม้ว่าคนที่มาจากมิสชามคนที่ได้จะเป็นอินโดก็ตามและคนถึงแม้ว่าคนที่ได้มิสคอสโมจะมาจากอินโดก็ตามและคนที่ได้มิสชามจะมาจากมาเลเซียก็ตามแต่ถามแม่มินว่าสวยไหมเขาก็สวยดีนะคะเขาก็สวยดีมาดูกันต่อปรากฏว่าลองถัดมาอีกนะคะก็คือคุณทีทานทุยไม่รู้อ่านออกเสียงว่าคุณทีทานทุยนะคะมิสอินเตอร์เนชั่นแนลปีนี้นะได้เป็น Queen of the Year ลำดับต่อมาเป็นคนเวียดนามแต่เวทีนี้มันเป็นของญี่ปุ่นนะคนนี้ก็สวยรองลงมานะคะเป็นคนเวียดนามแต่อันนี้เป็นเวทีของญี่ปุ่นก็สวยแบบเรียบๆสวยแบบน่ารักคิคุอโนเนะการเดินคงพอได้อยู่มั้งแต่จริงเวที International ไม่ได้เน้นการเดินเท่าไหร่อันดับต่อมาที่มาสูสีกันเลยก็คืออันนี้ก่อนมิสเวิลด์ค่ะคริสติน่าไซโควาจากเช็กนะคะคริสติน่าไซโควาจากเช็กได้เป็น Queen of the Year เป็นมาจาก Miss World ถามแม่มีว่าทำไมคะแนนร่วงลงมาเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นบทบาทอะไรของเขาไงมีว่านะเราไม่ค่อยได้เห็นบทบาทเรารู้แค่ว่าเขาประกวด Miss World แล้วเขาก็ได้มงแล้วหลังจากนั้นเขาคงมีเดินไปออกงานการกุศลอะไรเยอะแยะแหละแต่เราก็ไม่ได้เห็นสื่อนำเสนอข่าวอะไรเขามากมายใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีบทบาทอะไรหรือไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาแต่จริงมิสเวิลด์เนี่ยพอนางงามที่เขาได้มงเขามีการให้นางงามออกงานเยอะมากนะตัวเองเพียงแต่เขาไม่ค่อยโปรโมทเราเลยไม่ค่อยเห็นข่าวแต่ส่วนใหญ่งานมันจะซ้ำๆไงออกแนวงานการกุศลไม่ใช่เป็นงานที่แบบว่าเกี่ยวกับเอนเตอร์เทนอะไรสักเท่าไหร่แต่จนถึงตอนนี้มินยังไม่แน่ใจว่ามิสเวิลด์คนนี้ได้เข้าวงการฮอลลีวูดหรือยังคะไม่แน่ใจจริงๆนะไม่แน่ใจจริงเพราะเขาบอกว่าในสัญญาบอกว่าจะได้เซ็นสัญญากับฮอลลีวูดด้วยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าได้เข้าหรือยังนะคะแต่จริงๆถ้าวัดกันตามหน้าตาหลายคนบอกคนนี้สวยนะคนนี้สวยและติดกันมาเลยก็คือคนนี้ค่ะวิกตอเรียอะไรเนี่ยเจเทอริกเหรอเจเทอริกมิสยูนิเวิร์สปีนี้จากเดนมาร์กได้คะแนนไล่ๆมากับมิสเวิลด์ตะกี้นะคะเป็น Queen of the Year คืออันนี้ต้องบอกก่อนจากเดนมาร์กคนนี้จริงๆปกติคนที่ได้มิสยูนิเวิร์สเนี่ยเขาจะวางท่าทางให้ดูสูงส่งอะไรต่างๆมากมายเลยมากมายแต่ว่าพอมาถึงยุคแม่แอนที่เข้ามาดูเต็มตัวปรากฏว่าแม่แอนทำให้วิกตอเรียกลายเป็นมิสยูนิเวิร์สที่ออกแนวกึ่งมิสแกรนนิดหน่อยคือขายของก็เป็นเต้นรำก็เป็นเอนเตอร์เทนผู้คนเป็นนะคะมันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหลุดกรอบออกมาจากมิสยูนิเวิร์สซึ่งแอดมินไม่ได้บอกนะว่าดีหรือไม่ดีแต่ทุกคนดูกันเอาเองแล้วกัน
มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหลุดกรอบออกมาจาก Miss Universe เดิมทีที่ต้องดูสูงสง่าสูงส่งราคาแพงแต่แม่แอนก็ให้วิกตอเรียเอากระเป๋าหลายใบมาใส่คล้องมือไว้เลยแล้วก็ขายแล้วก็มีการเต้นเติ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมประมาณนั้นคือแต่วิกตอเรียพูดถึงเรื่องการเดินอะไรยังไม่เท่าไหร่นะเพียงแต่ว่าแอดมินคิดว่าดูรวมๆมันอาจจะดูดีแล้วก็อาจจะดูเหมาะกับมงกุฎปีแรกก็ได้เลยได้ไปแต่ก็ยังไม่ได้เป็น Queen of the Year ปีนี้นะคะตำแหน่งลดลงมาเลยคือยังไม่ได้ใจประชาชนทั่วไปแต่มิเชลได้ใจไปมาดูอีกมีใครหลงเหลือบ้างนะคะมิสเอิร์ธปกติมิสเอิร์ธเนี่ยคนฟิลิปปินส์ต้องลุมเข้ามาเนาะแต่อันนี้ก็โหวตน้อยเจสสิก้าเลนจากออสเตรเลียได้มิสเอิร์ธไปมีคนบอกว่าคือก็อย่างที่บอกคืออาจจะเป็นเพราะว่าคนนี้ถ้าดูรูปร่างหน้าตาจริงๆแล้วสวยน้อยที่สุดในบรรดาควีนที่เขาคัดเลือกมาให้โหวตอันนี้เลยนะเพราะคนนี้เขาจะหน้าเขาอาจจะยังดูก็ดูแบบสวยแบบธรรมดาใช่ป่ะแต่รูปร่างขาใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยสมส่วนด้วยเพียงแต่ว่ามิสเอิร์ธอาจจะไม่ได้ดูตรงนั้นก็ได้แต่ว่าโดยเนื้อแท้แล้วเขาเป็นคนรักสัตว์เป็นคนทำนั่นทำนี่เกี่ยวกับองค์กรการกุศลแบบจริงๆเคยตัดผมช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งด้วยมั้งหรือยังไงสักอย่างประมาณเนี้ยก็เลยได้ไปแต่ว่าถ้าดูรูปร่างหน้าตาการเดินยังไม่เข้าวินจริงๆเลยนะคะมิสเอิร์ธนะแล้วก็ต่ำที่สุดในบรรดาที่เขาเลือกกันมาปีนี้ก็คือมีซูปราฮารัสตาไฮฟาซาร่านะคะจากอินโดนีเซียเหมือนกันได้มีซูปราเนชั่นแนลได้มีซูปราอินเตอร์เนชั่นแนลไปนะคะมีซูปรามีซูปราเนชั่นแนลมีซูปราเนชั่นแนลคนนี้มาจากอินโดนีเซียคือจริงๆคนที่คว้ามงมิสคอสโมคนนั้นก็มาจากอินโดนีเซียเหมือนกันแล้วจริงๆกับคนนี้เคยประกวดเวทีเดียวกันที่อินโดนีเซียด้วยแล้วคนนี้ได้ที่1แล้วเหมือนคนนั้นได้ที่2แต่คนนั้นพอมาวัดกันจริงๆในการโหวต Queen of the Year คนนั้นยังได้คะแนนเยอะกว่าอีกเนาะแต่คนนี้ได้คะแนนต่ำสุดเลยใน Queen of the Year นะคะมาจากอินโดเหมือนกันแอดมินก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าเคยมีภาพหลุดออกมาว่าควงแขนอะไรกับคุณแกหาดเจ้าของมิซูปราหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็จะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างหนาหูว่าซื้อมงนะคะในเวทีมิซูปราเนชั่นแนลแอดมินก็ไม่อาจทราบได้แต่ในความรู้สึกส่วนตัวของแอดมินว่าเขาก็สวยนะในความรู้สึกส่วนตัวแอดมินว่าเขาสวยอยู่นะเขาสวยอยู่คนนี้นะคะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งในปีนี้จะเรียกได้ว่าในเวทีนางงามมิสแกรนด์มาแรงจริงนะปกติถ้าพูดถึง Queen of the Year นี่ว่าถ้าจัดปี Universe น่าจะได้หรือเปล่า Miss Universe น่าจะได้นะแต่ปีนี้ปรากฏว่า Miss Grand ได้เบอร์1เลยMiss Grand ได้เบอร์1แล้วลองลงมาเนี่ยก็เป็น Miss Cosmo ที่ได้ใช่ไหมเป็น Miss Cosmo ที่ได้ลองลงมานะคะแล้วก็ต่อด้วย Miss Charm เนาะ Queen of the Year ที่ชาวโลกชื่นชอบปีนี้อันดับแรกคือราเชลกุปตา Miss Grand International ต่อมาคือ Miss Cosmo ที่มาจากอินโดนีเซียได้ไปแล้วก็ Miss Charm มาจากมาเลเซียได้ไป2เวทีนี้มาจากเวียดนามทั้งคู่นะคะแล้วก็รองลงมาอีกก็เป็นMiss International นะคะซึ่งเป็นคนเวียดนามได้ไปแล้วลองลงมาต่อจากนั้นที่คะแนนไล่บี้กันมาก็คือ Miss World กับ Miss Universe แล้วก็ต่อมาด้วย Miss Earth แล้วก็ Miss Supranational ไล่มาตามนี้แหละก็ถึงแม้ว่าการโหวตให้โหวตไปได้ถึงวันที่4 มกราคมแต่มินว่าก็น่าจะชัดเจนแล้วแหละว่าน่าจะเป็น Miss Grand International ราเชลกุปตาได้ไปครบหมดจริงๆความสวยความสูงความสง่าการตอบคำถามการเดินทุกอย่างมันดูเพอร์เฟกต์ไปหมดก็เลยได้ไปนะคะเป็น Queen of the Year ปีนี้จากการจัดของ Sash Factor ซึ่งเป็นสื่อฟิลิปปินส์ด้วยค่ะโอเคค่ะใครมีความเห็นอะไรคิดว่าใครควรจะเป็น Queen of the Year ปีนี้กันแน่ก็ส่งกันเข้ามาแล้วกันนะคะวันนี้มินขอลาไปก่อนสวัสดี